เมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่นหลายๆคนอาจจะนึกถึงภูเขาไฟฟูจิหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรมและถือเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมที่ไม่ว่าใครๆหากมีโอกาสได้มาญี่ปุ่นแล้วก็ล้วนอยากจะมาชื่นชมภูเขาลูกนี้ดูสักครั้งภูเขาไฟฟูจิตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดชิซูโอกะและจังหวัดยามานาชิมีความสูงถึง 3,776 เมตรถือว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแม้ว่าภูเขาไฟแห่งนี้จะเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางแต่ภูเขาไฟฟูจิก็ยังมีเรื่องน่ารู้อยู่อีกมากมายที่แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็อาจจะยังไม่เคยรู้ฟูจิแดงฟูจิเพชรและฟูจิไข่มุกคืออะไรโดยปกติเวลานึกถึงภูเขาไฟฟูจิจะนึกถึงยอดเขาสีฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวแต่ฟูจิแดงนั้นถือเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากเกิดขึ้นในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกในช่วงปลายฤดูร้อนไปจนถึงต้นฤดูใบไม้ร่วงเนื่องจากหิมะบนยอดเขาฟูจิที่เริ่มละลายจะเน้นให้เห็นภูเขาเป็นสีแดงและยิ่งมีแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบก็จะเห็นสีแดงชัดมากยิ่งขึ้นแต่การจะเห็นฟูจิแดงนั้นต้องอาศัยปัจจัยทางสภาพอากาศหลายอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็นเมฆหมอกหรือแสงอาทิตย์ตอนเช้าและในบางครั้งฟูจิแดงอาจมีมาให้เห็นแค่เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งที่จะนำโชคดีมาให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็นไดมอนด์ฟูจิหรือฟูจิเพชรเป็นปรากฏการณ์ทางแสงที่มองเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิทับซ้อนกับพระอาทิตย์เนื่องจากมีปัจจัยเกี่ยวกับอุณหภูมิและวงโคจรของพระอาทิตย์มาเกี่ยวข้องจึงเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถหาดูได้ง่ายๆเพอร์ฟูจิหรือฟูจิไข่มุกคือปรากฏการณ์ที่มีพระจันทร์เต็มดวงปรากฏทับซ้อนอยู่บนยอดภูเขาไฟฟูจิปรากฏการณ์นี้สามารถรับชมได้ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นการที่จะรับชมปรากฏการณ์นี้ยังจำเป็นจะต้องให้พระจันทร์เต็มดวงและมีท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งภายใน1 ปีอาจมีให้ชมได้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นฟูจิบิไตหรือหน้าผากฟูจิฟูจิบิไตคือคำที่ใช้เรียกไรผมบริเวณหน้าผากของผู้หญิงญี่ปุ่นที่มีลักษณะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิภาพของหญิงสาวที่มีฟูจิบิไตสามารถพบเห็นได้เป็นจำนวนมากในภาพอุกิโยเอะหรือก็คือภาพพิมพ์ไม้ชนิดหนึ่งของยุคเอโดะกล่าวกันว่าผู้หญิงที่มีฟูจิบิไตถือเป็นลักษณะความงามอย่างหนึ่งในสมัยนั้นเลยทีเดียวภูเขาไฟฟูจิอยู่บนที่ดินส่วนตัวหรือไม่ใครเป็นเจ้าของภูเขาไฟฟูจิหลายคนมักสันนิษฐานว่าภูเขาไฟฟูจิเป็นสถานที่สำคัญในประเทศญี่ปุ่นก็จะต้องเป็นของรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างแน่นอนแต่ความจริงก็คือตั้งแต่ชั้นที่8ขึ้นไปหรือความสูงที่ 3,360 เมตรจนถึงยอดภูเขาไฟแล้วก็พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลส่วนของเจ้าของนั้นก็คือศาลเจ้าฟูจิซันฮงงูเซนเกงไทชะซึ่งมีศาลเจ้าในเครือมากถึง 1,300 แห่งทั่วญี่ปุ่นส่วนที่มาก็คงต้องย้อนประวัติศาสตร์กันไปในสมัยเอโดะเดิมทีว่ากันว่าคนที่ถือครองพื้นที่ภูเขาไฟฟูจินี้คือโชกุนโทคุงาวะอิเอยาสึโชกุนแห่งยุคเอโดะที่ชนะการต่อสู้ที่เซกิงาฮาระและได้สร้างอาคารมากกว่า30อาคารเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณที่ชนะการต่อสู้ครั้งนั้นจนในปีคริสตศักราช 1606 เขาก็ได้บริจาคพื้นที่บนยอดภูเขาให้กับศาลเจ้าฟูจิซันฮงงูเซนเกงไทชะพื้นที่นั้นจึงเป็นของศาลเจ้ามาจนถึงยุคปฏิรูปสมัยเมจิซึ่งตอนนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นได้ดึงที่ดินกลับมาเป็นของรัฐบาลเพื่อการจัดสรรปฏิรูปที่ดินใหม่แต่ก็เป็นปัญหากันยาวนานจนในที่สุดปีคริสตศักราช 2004 จึงเป็นที่ยอมรับกันอย่างเป็นทางการว่าพื้นที่บนยอดภูเขาไฟฟูจิเป็นของศาลเจ้าฟูจิซันฮงงูเซนเกงไทชะสามารถทำพิธีแต่งงานบนยอดภูเขาไฟฟูจิได้สำหรับคู่รักที่กำลังมองหาสถานที่แต่งงานที่จะเป็นความทรงจำไปตลอดชีวิตคุณสามารถเลือกที่จะจัดพิธีแต่งงานได้ที่ศาลเจ้าฟูจิซันฮงงูเซนเกงไทชะที่อยู่บนยอดภูเขาไฟฟูจินี้ได้แต่ช่วงเวลาที่สามารถทำพิธีแต่งงานได้จำกัดแค่1 เดือนเท่านั้นคือช่วงวันที่15 กรกฎาคมถึง15 สิงหาคมเท่านั้นสำหรับผู้ที่สนใจ
คุณจำเป็นต้องติดต่อทางศาลเจ้าล่วงหน้า3 เดือนก่อนวันจัดงานพร้อมชำระเงินประมาณ 100,000 เยนโดยแต่ละปีจะมีคู่รักมาจัดพิธีแต่งงานเฉลี่ยประมาณปีละ3 คู่อย่างไรก็ตามเนื่องจากอาคารศาลเจ้าหลักมีขนาดที่ไม่ค่อยใหญ่มากนักจึงจำกัดได้แค่พิธีแต่งงานขนาดเล็กที่มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ10 คนเท่านั้นอีกทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวรวมถึงแขกที่ไปร่วมงานยังจำเป็นต้องเดินขึ้นเขาด้วยตัวเองอีกด้วยฟูจิเหยี่ยวมะเขือม่วง3 อันดับสิ่งที่คนญี่ปุ่นอยากฝันถึงในคืนแรกของปีใหม่คนญี่ปุ่นมีความเชื่อเรื่องฝันแรกของปีเรียกว่าฮัตสึยุเมะกล่าวกันว่าหากฝันแรกของปีฝันเห็นภูเขาไฟฟูจิเหยี่ยวหรือมะเขือม่วงอย่างใดอย่างหนึ่ง3 สิ่งนี้จะทำให้โชคดีตลอดทั้งปีมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความเชื่อนี้มีที่มาจากแคว้นซูรุกาโนะหรือก็คือจังหวัดชิซูโอกะในปัจจุบันซึ่งมีภูเขาไฟฟูจิเป็นของขึ้นชื่อบริเวณภูเขาไฟฟูจิก็จะมีเหยี่ยวอาศัยอยู่อีกทั้งยังเป็นแคว้นที่เก็บเกี่ยวมะเขือยาวได้เร็วกว่าแคว้นอื่นๆอีกด้วยสำหรับฟูจิออกเสียงพ้องกับบูจิที่แปลว่าปลอดภัยมีสุขภาพดีส่วนคำว่าเหยี่ยวภาษาญี่ปุ่นคือทากะมีเสียงพ้องกับทากะอิที่แปลว่าสูงเปรียบได้กับโชคลาภที่จะมีมากและสูงขึ้นเรื่อยๆหรือการประสบความสำเร็จและมะเขือม่วงภาษาญี่ปุ่นคือนาสุมีเสียงพ้องกับนาสุที่แปลว่าบรรลุผลการเติมเต็มความปรารถนาภูเขาไฟฟูจิเดิมเรียกว่าภูเขาอมตะบริเวณรอบๆภูเขาไฟฟูจิมีตำนานเกี่ยวกับความไม่แก่ไม่ตายมาตั้งแต่สมัยโบราณกล่าวกันว่ามีจุดเริ่มต้นจากเรื่องเล่าทาเกโทริโมโนกาตาริหรือตำนานคนตัดไผ่ในสมัยเฮอันซึ่งในตำนานจะมีตอนที่องค์จักรพรรดิรู้สึกสิ้นหวังในชีวิตเป็นอย่างมากจึงได้นำยาอายุวัฒนะไปเผาทำลายบนยอดภูเขาไฟฟูจิด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มันถูกเรียกว่าฟูจิยามะซึ่งมีความหมายว่าภูเขาแห่งความอมตะและมีข้อสันนิษฐานว่าชื่อฟูจิยามะหรือภูเขาไฟฟูจิในปัจจุบันนี้เป็นชื่อที่เริ่มใช้ตั้งแต่สมัยคามาคุระในส่วนความหมายนั้นทฤษฎีหนึ่งกล่าวไว้ว่าอาจจะหมายถึงภูเขาที่เต็มไปด้วยนักรบเนื่องจากในอดีตเคยมีนักรบปีนขึ้นมาเพื่อพิชิตเขาลูกนี้นั่นเองภูเขาไฟฟูจิเป็นสถานที่เล่นสกีแห่งแรกในญี่ปุ่นย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1911 เมื่อทหารออสเตรียคนหนึ่งชื่อว่าพันตรีเทโอดอร์ เอสเลอร์ ฟอนเลอร์สเดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นในตำแหน่งเจ้าหน้าที่แลกเปลี่ยนกับกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในประเทศพันตรีเทโอดอร์ เอสเลอร์ ฟอนเลอร์สได้สอนเทคนิคการเล่นสกีให้กับเจ้าหน้าที่และทหารของกองทัพจักรวรรดิในทาคาดะจังหวัดนิงาตะเมืองที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อโจเอสึและบทเรียนนี้ถือเป็นก้าวแรกในการแพร่กระจายการเล่นสกีในญี่ปุ่นอีกทั้งเขายังได้เป็นชายคนแรกในบันทึกที่เล่นสกีบนภูเขาไฟฟูจิเกร็ดน่ารู้ในปัจจุบันวันที่12 มกราคมของทุกปีถือเป็นวันแห่งสกีในประเทศญี่ปุ่นภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นเหตุการณ์ภูเขาไฟฟูจิระเบิดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมานานกว่า3 ทศวรรษแล้วโดยการปะทุครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1707 หรือปีพุทธศักราช 2250 และกลายเป็นที่รู้จักกันในนามการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิในยุคโฮเอในเวลาต่อมาบรรดาผู้เชี่ยวชาญและนักธรณีวิทยาในญี่ปุ่นก็มีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของแมกมาในภูเขาไฟที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ที่เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิในภูมิภาคโทโฮคุขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญเคยเตือนไว้ว่าชาวญี่ปุ่นจำนวนมากอยู่ในความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากการปะทุครั้งใหม่ของภูเขาไฟฟูจิซึ่งอาจพ่นเท่าฐานเท่าระยะทางระหว่างกรุงโตเกียวกับจังหวัดชิบะแต่แม้จะถือว่าเป็นภูเขาไฟที่มีความเสี่ยงแต่ภูเขาไฟฟูจิก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นที่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมอยู่ตลอดไม่ขาดสายเกร็ดน่ารู้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันแห่งฟูจิซังโดยเริ่มขึ้นในปีค.ศ. 2001
และทั้งหมดนี้คือเรื่องน่ารู้ของภูเขาไฟฟูจิที่พวกเรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อทุกคนจะได้รู้จักภูเขาไฟฟูจิได้มากยิ่งขึ้นหากใครมีเรื่องราวอื่นๆที่น่ารู้เกี่ยวกับฟูจิซังมาบอกเล่ากันในช่องคอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบและหากทุกคนชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ